เดี๋ยวผมขออนุญาตอินโทรสักนิดหนึ่งนะสำหรับ Resident แล้วก็สตาฟที่ไม่เคยเข้านะครับอันนี้เป็น Inter Hospital Trauma Conference ซึ่งเป็นกิจกรรมของสมาคมแพทย์อุบัติเหตุแห่งประเทศไทยนะครับเราก็ได้รับความร่วมมือจากหลายๆโรงพยาบาลนะฮะหวังว่าอันนี้มันจะมีประโยชน์สำหรับ Resident รวมทั้งสตาฟด้วยเอาเคสมาช่วยดิสคัสกันขอประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าโฮมเพจของเราในที่ขึ้นอยู่ข้างล่างจอนะครับเป็น traumathailand.org วันนี้ที่มาร่วมกับเราก็จะเป็นโฮสต์ก็เป็นคณะแพทย์มขอนแก่นนะครับแล้วก็โรงพยาบาลส่วนขอนแก่นโรงพยาบาลชลบุรีโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพแอคทิวิตี้เราจะรันไม่ได้ถ้าเราไม่มีสปอนเซอร์วันนี้ก็ศูนย์บรรเทาเหตุโรงพยาบาลกรุงเทพก็ได้กรุณาเป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับก็ขอบพระคุณมากวันนี้โฮสต์จะเป็นโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับขอเรียนเชิญอาจารย์สุภโชคเลยครับเชิญครับก็คือเดี๋ยววันนี้ผมจะขออนุญาตมอบให้คุณหมอเบญจวรรณนะครับซึ่งเป็นแพทย์ประจำบ้านชั้นปีที่3นะครับทำหน้าที่เป็น moderator สวัสดีค่ะเดี๋ยวจะมาพรีเซนต์เคสของวันนี้กันนะคะเป็นเคสผู้ป่วยชาย33ปีค่ะ no underlying ค่ะประสบอุบัติเหตุทางจราจรค่ะไปที่โรงพยาบาลนะคะไวรัสไซน์ BD 80-50ค่ะเขาเลท130fast positive ที่ hepatorenal stage ค่ะไวรัสไซน์ unstable adjunct to primary survey ค่ะเชสฟิล์มเป็นดังภาพนะคะ pelvic film no fracture ตอนนั้นเนี่ยที่โรงพยาบาลได้ทำการ explore lab เข้าไปค่ะ intra of finding เนี่ยเจอว่าเป็น long แล้วก็ deep laceration ที่ left lateral liver ตรง segment ที่2และ3ค่ะขนาด10เซนแล้วก็5เซนค่ะเจออีกอย่างหนึ่งก็บอกว่าเป็น tear ที่ proximal branch ของ HMB ค่ะไม่เจอ saponification อะไรเขาสงสัยเป็น pancreatic injury ถึงตอนนี้แล้วไม่ทราบว่าจะทำอะไรต่อกับผู้ป่วยคนนี้ดีคะขอถามโรงพยาบาลขอนแก่นทางขอนแก่นจะเป็น Resident CBT ปี3แล้วก็เป็น Resident ปี2นะครับอาจารย์แต่ว่ายังไงก็เดี๋ยวขอให้น้องลองดิสคัสดูก่อนนะครับอาจารย์ครับคิดว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่า vital sign ไม่ stable ครับแล้วตัว liver เนี่ยบีดไม่หยุดก็คิดว่าอาจจะต้องทำเป็นperihepatic packing ทำเป็น damage control surgery ก่อนครับแล้วค่อยมา second look ดูอีกรอบครับโดยเรื่องpancreatic injury ครับfinding แรกของอันที่1ก็คือคุณหมอจะทำ perihepatic packing ถูกต้องไหมครับแล้วก็ finding ที่2คุณหมอจะทำอะไรดีครับคิดว่าตัว SMV เนี่ยคงต้องไล่เกรดไปเลยครับ ไล่เกรดไปเลยครับอาจารย์ส่วนเรื่อง possible pancreatic injury เนี่ยก็เนื่องจากคนไข้ vital sign ไม่ stable คิดว่าคงทำเป็น damage control surgery ไปก่อนครับแล้วค่อยแพนมาดูตอน second look อีกครับขอบคุณมากครับทางชลบุรีขอ1ท่านดิสคัสครับผมแนะนำตัวเดี๋ยวทางชลบุรีจะเป็น Resident 4นะครับสวัสดีค่ะ Resident 4ค่ะในคนนี้เป็นบันแอด fast positive ใช่ไหมคะเราเองก็ออกไปที่บริการเลชั่นที่เลเซอร์คนนี้คือว่าน่าจะแล้วก็มีเรื่องของสงสัยแผนเป็นติดซีรีส์ก็มี qualification แล้วแต่ว่าเนื่องจากมีไม่มี qualification ค่ะแต่ว่าคือตรงนี้คิดว่าเนื่องจากมีไวรัสไซน์ไม่ stable แล้วก็เนื่องจากมันแล้วก็แพ้ค่อนข้างเยอะก็เข้าไปก็เป็นแบบโตคอนแทนแพคกิ้งแล้วก็ดาเป็นคอนโทรลเซอร์รี่แล้วก็วางเป็นเดย์แล้วก็ออกมาคิดว่าออกมาดีสักเตจก่อนก็คือทำตัวนี้ให้ปฏิแพ็คกิ้งเหมือนกันแล้วก็ตรงบริเวณของทีก็พยายามสต็อปปิดกิ้งแล้วก็เดรนแล้วก็ออกนะครับเพื่อมารีซัสซิเทชันนะครับตัวนี้อาจารย์ท่านอื่นที่อยู่ในซูมนี่มีใครอยากจะดิสคัสหรือถามคำถามทางแพทย์ประจำบ้านเพิ่มเติมไหมครับค่ะอาจารย์จากศรีนครินทร์นะคะอาจารย์ก็ของหนูคงเข้าไปทำคล้ายๆกันค่ะก็เป๊ปคนไข้ตั้งแต่คอถึงเข่าค่ะแล้วก็ลอง midline incision นะคะเข้าไปเนี่ยก็คงทำเป็นแผนว่าจะเป็น damage control surgery เนื่องจากคนไข้เนี่ย vital sign stable ค่ะก็เข้าไปเนี่ยเตรียม full suction 2 ตัวค่ะแล้วก็ก่อนที่เขาจะดมยาเนี่ยเราต้องเพ้นทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพราะว่าดมยาเนี่ย BP อาจจะดรอปลงกว่าเดิมหรือคนไข้ alert ได้ค่ะอาจารย์หลังจากเราเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เขาดมยาแล้วก็ลอง midline incision ค่ะเข้าไปเนี่ยก็suction แล้วก็ eviscerate bowel ออกมาก่อนนะคะแล้วก็ถ้าตัว liver เนี่ยมัน active bleed เนี่ยเราคงทำตอนแรกเนี่ยคง manual compression ก่อนค่ะแล้วก็ทำ perihepatic packing ค่ะถ้าไม่อยู่ก็คงจะทำเป็น supraciliary cord clamp ค่ะอาจารย์แล้วก็ส่วนตัวแทตรงบ้านของไอตัว SMV อะค่ะก็คงเข้าไปดูอีกทีนึงว่ามัน active bleed ตรงนี้ด้วยหรือเปล่าอะค่ะอาจารย์อาจารย์ท่านไหนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำซุปเปอร์ซีแอคคอร์สแคมป์นะครับในก
พอดีเห็นทางแพทย์ประจำบ้านจากศรีนครินทร์นะครับ ตอบว่าในกรณีที่เข้าไปแล้วก็เห็นว่าลิเวอร์มันปรีมากเนี่ยครับอาจจะทำซูเปอร์ซีรีแอดคอสแคม ก็โดยทั่วไปอาจจะต้องรู้ว่าหนึ่งmost common bleeding จากตัว liver เนี่ยเป็นจากอะไรนะครับ ส่วนใหญ่เรามักจะ bleeding จากตัวส่วนของ portal vein เนาะถ้าเราไม่ได้สงสัยเรื่อง arterial bleeding นะครับทำ super celiac cord clamp อาจจะไม่ได้ช่วย slow down เรื่องของ bleeding จาก liver เนาะถ้าคิดว่าสงสัย bleeding จาก liver เนี่ยเบื้องต้นอาจจะต้องทำเป็น Brinken maneuver ดีกว่าครับอาจจะช่วยได้ดีกว่ากับถ้าเทียบกับการทำ super celiac cord clamp ครับผมขึ้นอยู่กับ interval of finding ว่าเราสงสัยเป็น arterial bleed หรือว่าจากตัว portal vein ฮะอย่างเคสนี้คิดว่าถ้า bleeding เยอะมากเนี่ยนะครับอาจจะทำ Brinken maneuver รอครับผมน่าจะทำได้เร็วกว่าแล้วก็น่าจะลด bleeding ได้ดีกว่าครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ ตรงนี้ผมก็เห็นด้วยกับอาจารย์ธวัชชัยนะครับว่าในกรณีที่เป็น bleeding จาก liver เนี่ยอาจจะพิจารณาทำ Brinken maneuver น่าจะเหมาะสมกว่าการทำ super celiac cord clamp ซึ่งมักจะเป็นในส่วนของ artery ซะมากกว่าผมมีอาจารย์ท่านอื่นต้องการแสดงความคิดเห็นไหมครับถ้าไม่มีเดี๋ยวจะไปสไลด์ถัดไปครับ ค่ะที่ค่ะก็ได้ทำเป็น explore แหละไป teaser to stop bleed ที่ liver ค่ะแล้วเขาก็มันมี bleed ตรง proximal branch ของ SMV เขาก็ try ligate ไปแต่ fail แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ทำเป็น temporary abdominal closure แล้วก็ refer มาที่โรงพยาบาลเชียงรายค่ะตอนระหว่าง refer จากมาที่โรงพยาบาลเชียงรายเนี่ยคนไข้ไวรัสไซมี BP drop ค่ะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยได้โหลดเป็นอะเซต้า500 cc แล้วก็ไตรเตรตดิโอเฟตขึ้นเป็นเลทcc per hour ไม่ทราบว่ามีใครมีข้อคิดเห็นเกี่ยวกับการรักษาในตรงนี้นะคะ ครับจากโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะครับขออนุญาต discuss นะครับเรียนคิดว่าเขายัง inadequate fluid resuscitation นะครับก็คิดว่าก่อน refer เนี่ยอาจจะควรให้เลื่อนหรือว่าเอาบัตร permanent มาเตรียมไว้ด้วยระหว่างทางครับแล้วถ้าเกิดว่ามัน resuscitate แล้วมัน adequate แล้วมันยังไม่ดีขึ้นอาจจะค่อยมีโลในการให้ vasopressor หรือว่าควรจะให้ตัว fluid resuscitation ที่มากกว่านี้ยังไม่เหมาะครับขอบคุณมากครับคือในส่วนตัวที่ถามคำถามนี้เพราะคิดเหมือนกับทางขอนแก่นนะครับว่าที่จริงแล้วมันน่าจะเป็น inadequate resuscitation อยู่นะครับแล้วก็คิดว่าการให้ยาเพื่อกระตุ้นความดันอย่างลีโอเฟนเนี่ยก็ไม่น่าจะให้นะครับแล้วก็น่าจะทำร้ายผู้ป่วยเพิ่มด้วยเพราะว่าคนไข้น่าจะขาดพีโหลดให้ยาที่เป็นกระตุ้น after load ก็จะทำให้การทำงานของหัวใจมันจะแย่ลงครับคนไข้ก็จะสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดภาวะ MI นะครับในระหว่างที่เดินทางนะครับที่จริงแล้วในของโรงพยาบาลเชียงรายเนี่ยมันจะมีศูนย์สั่งการ ambulation นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าจากหน้าจอเนี่ยมีการมองเห็นและสั่งการไปปุ๊บเนี่ยจริงๆก็สามารถที่จะแวะโรงพยาบาลที่อยู่ในเส้นทางนะครับเพื่อทำการให้เลือดหรืออะไรได้นะครับระหว่างทางเฟิร์แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะรีบfast and evac หรือเปล่าเข้ามาที่โรงพยาบาลปลายทางเพื่อกันให้การรักษาที่เป็น definitive care มากขึ้นในที่ก็สามารถปรับให้มันเหมาะสมได้นะครับโดยส่วนตัวคิดว่าสามารถได้ทั้งสองอย่างก็คือรีบ rapid transfer มาที่โรงพยาบาลเชียงรายเพราะห่างกันไม่ถึง1 ชั่วโมงกับอันที่2ก็คือแวะโรงพยาบาลที่อยู่ตรงครึ่งกลางและให้เลือดนะครับที่เป็นโรงพยาบาล M ขนาดใหญ่ครับซึ่งก็จะมีเลือดนะครับที่น่าจะสามารถให้ได้ครับเดี๋ยวขออนุญาตต่อเลยแล้วกันค่ะมาถึงแล้วนะคะที่โรงพยาบาลเชียงรายนะคะไวโรไซน์เป็นดังภาพตอนนี้ออนลีโอเฟต25 cc per hour ค่ะผิดสแตทเนี่ย 37% นะคะ primary survey เนี่ยคนไข้เนี่ย on ECQ ค่ะแต่สกอร์ยังดีอยู่ E4 VQ M6 นะคะฟังลังเช็คคิ้วเนี่ย clear and equal breath sound ทั้งสองข้างค่ะไม่มี active external bleeding อะไรตอนนี้ onลีโอเฟต25เหมือนเดิมค่ะที่หน้าท้องเนี่ยทำมาเป็นดังภาพนะคะเป็น temporary closure ค่ะ lab นะคะ GC เนี่ย15ค่ะบัตรแก๊สเนี่ยมีอะซิโดซิสค่ะ pH 7.15 ใบขับ 14.8 ค่ะผิดจาก CBC ได้ 46 นะคะครีเอตินินเนี่ยไม่มีเบสไลน์ 3.34 ค่ะ liver function เนี่ย AST กับ ALT เนี่ย 6,700 กับ 2,600 เม้นต่อไปในคนไข้รายนี้เนี่ยจะทำอย่างไรต่อดีคะค่ะก็คิดว่าพอคนไข้มาถึงค่ะก็ดูจาก vital sign คิดว่ายัง stable อยู่ค่ะก็คิดว่าจะ move คนไข้เข้า ICU ค่ะแล้วก็ resuscitate ใหม่ก่อน re-evaluate ค่ะแล้วก็แผน48 ชั่วโมงเป็น second look อะค่ะก็จะ follow lab อะค่ะทุก6 lab stage ใส่ C line A line ค่ะแล้วก็ monitor ใหม่ก่อนนะคะแล้วก็ประเมินดูอย่างกรณีก็คือเริ่มมีอาจจะมี component ของเรื่อง AKI ก็คือรอ resuscitate ให้ดี group match เตรียม set OR
ก็ของคนนี้มันมี acidosis ร่วมด้วยครับคิดว่าก็มีทั้ง renal มีทั้ง AKI แล้วก็ acidosis ก็คิดว่าควรไป collect พวกเรื่อง lethal triad ก่อนครับก็ป้องกันพวกเรื่อง lethal triad ครับเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีเรื่อง hepatic injury แล้วครับคิดว่าการเข้าไป second look เลยเนี่ยอาจจะมีอันตรายมากกว่าข้อดีของกับคนไข้ครับ มีอาจารย์ท่านใดต้องการดิสคัสประเด็นนี้ไหมครับเพราะว่าพอดีตอนแรกระหว่างรีเฟอร์เราเห็นว่าคนไข้ยัง BP ดรอปอยู่แล้วก็ออนรีเวอร์เฟกมาแต่ว่าพอมาถึงที่ ER เนี่ยเราก็พบว่าแลบพารามิเตอร์เนี่ยเหมือนกับว่าอยากจะให้เราไปทำการรีซัสซิเตใน ICU ซะก่อนเพราะว่าคนไข้ดูจะมี secondary damage ค่อนข้างพอสมควรถึงจุดนี้อาจารย์ท่านใดอยากดิสคัสไหมครับอาจารย์เอกกิจ ครับอาจารย์ขอบพระคุณฮะเห็นน้องๆพูดถึง lethal triad of death นะครับไม่ทราบคนนี้อุณหภูมิกายหรือว่า core temp เป็นประมาณเท่าไหร่ดีครับ34หรือยังนะ36.5เนาะนะผมว่าคนนี้ก็ตอนนี้เรื่อง physiologic derangement เนี่ยมีมากแล้วตัวบัตรเพชเชอร์ที่วัดได้คงไม่ใช่ perfusion ใช่ไหมครับเพราะว่าจะเห็นว่าตัว other blood gas เนี่ยมี acidosis ค่อนข้างมากประเด็นที่อยากเพิ่มเติมน้องๆก็คือการคิดถึงว่าสาเหตุที่ทำให้เกิด acidosis เคสนี้เนี่ยก็คือเรื่องของ hypoperfusion อย่างรุนแรงซึ่งมันจะมีอยู่2พาร์ทเนาะเราใช้ vasopressor ซึ่งเราลดได้เลยแต่อีกอันหนึ่งที่จะต้องคิดเสมอคือ ongoing blood loss เนี่ยมันมีอยู่หรือเปล่าเพราะว่าlab นะครับอาจจะไม่ใช่ lab ของจริงเช่นที่น้องบอกเป็น hemoconcentration หรือเปล่าอันที่2คือเรื่องของ hemostatic resuscitation นะครับเรื่องของ trauma associated coagulopathy เนี่ยต้องนึกถึงด้วยคนนี้เพลทเลตดรอปลงมาแล้วเนาะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเพลทเลตฟังก์ชันเนี่ยเป็นยังไงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นด้วยว่ากรณีเนี้ยเราจะ move คนไข้เข้าไปทำ stabilization ก่อนแต่อย่าลืมว่า ongoing blood loss นะครับต้อง prove ให้ได้ก่อนด้วยว่าไม่มีหรืออยู่ในเกณฑ์ที่เราcontrol ได้ replace ทันไม่งั้นเนี่ย resuscitate ไปเราก็จะเสียคนไข้ครับขอบคุณครับอาจารย์ท่านอื่นต้องการดิสคัสไหมครับอาจารย์ครับพานุจากศรีนครินทร์นะครับก็เห็นด้วยกับอาจารย์เอกกิจครับเนื่องจากว่าคนไข้เรามันเริ่มเข้าสู่ lethal triad แล้วครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเห็นด้วยว่าทั้งนี้ทั้งนั้นควรจะเอาเข้า ICU แล้วก็ไป resuscitation ก่อนแล้วก็ค่อยมาเข้าทีหลังแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะต้องดูด้วยว่าอันที่1เนี่ยพอดีผมเจอหลายครั้งว่าจากโรงพยาบาลอื่นที่เขาส่งมาเนี่ยอันที่1แพ็คมาแล้ว1มัน adequate ไหม2คือมันมี ongoing bleeding หรือเปล่าสายเดรนมันยังไหลออกมาไม่หยุดหรือว่ามาถึงแล้วเนี่ยคนไข้เริ่มมี abdominal compartment syndrome ต่างๆนานาซึ่งเป็น indication ที่ทำให้เราต้องเข้าเร็วกว่าที่เรากำหนดไว้หรือที่เราตั้งใจไว้เงี้ยครับก็คิดว่าอาจจะต้องดูพารามิเตอร์ต่างๆพวกนี้ด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์พานุครับก็ที่เชียงรายนะครับก็ทำการแอดมิดเข้าไปที่ ICU trauma ก็คือที่เหมือนอาจารย์ส่วนใหญ่ว่าน่าจะต้องเข้าไป stabilize คนไข้ใน ICU ก่อนก็หลักการนะครับก็คือหมายถึงว่าเราก็ทำการ damage control resuscitation นั่นแหละครับก็คือแล้วก็อาจจะต้องให้บัตร component ในรูปแบบที่เป็นhigh ratio ของบัตร component นะครับแล้วก็ให้ collect acidosis แล้วก็พยายามวองคนไข้ถ้าเราสามารถที่จะ stabilize คนไข้ได้แล้วก็น่าจะแปลง OR ในภายหลังมากกว่าอย่างที่ว่าครับก็ต้องมี questionable เพราะว่าเราเห็นว่าคนนี้มี2ตำแหน่งที่เลือดออกก็คือตำแหน่งที่1ก็คือที่ liver ตำแหน่งที่2ก็คือตรงบริเวณที่เขาเขียนว่าเป็นบาร์ SMB อะไรนั่นนะครับซึ่งเรายังไม่ทราบทีนี้ก็ให้เผอิญที่ทางโรงพยาบาลเขาไม่ได้ใส่เดรนถ้าใส่เดรนก็อาจจะช่วยเราอันนี้ก็อาจจะต้องดิสคัสอีกทีในแนวทางของการทำ temporary abdominal closure ซึ่งโดยส่วนตัวผมมักจะนิยมใส่เดรนและถ้าแพ็คลิเวอร์ผมก็มักจะปิด 1/3 proximal ของความยาวของ position long midline นะครับแล้วก็ปล่อย 2/3 ไว้นะครับก็คล้ายๆกับทางที่แมทตอกเขียนคือเอาจากตรงนั้นนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าก็คืออาจารย์พอมาท่านอื่นจะทำเหมือนกันหรือเปล่านะครับพอเรามุฟคนไข้เข้ามาที่ ICU แล้วก็ทำการ resuscitate ตามแนวทางที่เราพูดไปเมื่อกี้นะครับก็คนไข้ก็ BP ก็ stable นะครับเราสามารถที่จะ off ไอโนโทปิกจับได้นะครับคนไข้ก็ตื่นดียูรินก็พอจะเริ่มออกนะครับได้อย่างน้อย 0.9 cc ต่อกิโลเปอร์hour มีมาโตรคิดที่เรามีความเป็นกังวลเรื่องเลือดออกเนี่ยเราก็ follow ดูก็เพราะมัน stable จริงๆก็คือทั้ง2ตำแหน่งมันเป็นน่าจะเป็น venous bleeding ถ้าเราทำการแพ็คดีๆเนี่ยผมคิดว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะน่าจะหยุดเลือดได้เรามีการวัดค่า abdominal pressure นะครับก็อยู่ระหว่าง 20-23 แล้วก็เรา collect acidosis ได้เพราะนั้นก็คือหลังจากนี้ก็คงจะเตรียมการเข้าสู่เรื่องของ second look นะครับค่ะทางโรงพยาบาลเชียงรายหลังจากresuscitate คนไข้ให้ stable แล้วนะคะก็ได้ทำการ explore lab ไปทำเป็น second look ค่ะpost 48 ชั่วโมงหลังจาก previous surgery ค่ะเข้าไปเนี่ยเจอเป็น liver injury แบบเดิมนะคะที่ segment 2 และ 3 เจ
เจอว่าซูเจอร์เราไม่มี active bleeding อะไรเป็นแค่ blood clot ค่ะโรงพยาบาลจับ hepatic area แล้วก็ pancreatic body เนี่ยเจอเป็น adhesion กับ blood clot ค่ะcannot identify normal pancreas ค่ะเพราะว่ามีแต่ adhesion ก็ขออนุญาตถามโรงพยาบาลชลบุรีค่ะว่า intra-op เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยจะมี management เพิ่มเติมใน operation นี้ยังไงค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะจากโรงพยาบาลชลบุรีนะคะ ก็ในเคสนี้เนี่ยคือคิดว่าวางเดนหนึ่งเดียวอะค่ะ แล้วก็ขออนุญาตเอาส่ง CT สแกนต่อค่ะ งั้นขอถามความเห็นของโรงพยาบาลขอนแก่นศรีนครินทร์ต่อเลยแล้วกันนะคะ ครับสวัสดีครับชัยวัฒน์นะครับเฟลโล1จากศรีนครินทร์ก็คิดว่าตอนนี้ก็คือไม่มีเรื่องของactive bidding นะครับแล้วก็เป็น general exploration ดูตำแหน่งอื่นครับดู bow แล้วก็อาจจะ localization ดูตัว small bow ดูenumครับว่ามี injury ร่วมด้วยหรือเปล่าครับผมส่วนตรงแพนเคียคิดว่าน่าจะเป็นวางเดรนครับแล้วก็ปิดท้องครับแล้วก็ค่อยไป imaging เพิ่มเติมเพื่ออาจจะดู grading หรือว่าดู injury อย่างอื่นร่วมด้วยครับแต่ว่าเบื้องต้นคืออาจจะเช็คgeneral exploration ก่อนครับอาจารย์ ครับผมกิตทีนะครับเฟลโล2โทมัสนะครับของโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับจะขอถามเรื่อง inter of finding นิดนึงครับว่านอกจากตรงตำแหน่งที่ injury นี้เนี่ยไม่ทราบว่าตรง retroperitoneum มีเห็น พวก hematoma หรือว่าลักษณะมันมีผิดปกติอะไรไหมครับไม่มีค่ะ ไม่เห็นฮิมาโตมาค่ะที่เวสโทรค่ะไม่เห็นเลย ถ้าเกิดว่าไม่เห็นอะไรก็คิดว่าน่าจะวางเดนแล้วก็ถอยเหมือนกันครับสรุปว่าทุกคนมีความเห็นไปในทางเดียวกันก็คือจะวางเดรนไว้แล้วก็ปิดท้องแล้วก็มา investigate เพิ่มเติมในอนาคตนะคะผมขออนุญาตถามเพิ่มนิดนึงได้ไหมครับเชิญครับอาจารย์ครับครับที่บอกว่า cannot identify pancreas due to adhesion เนี่ยคือมันติดหนึบเลยติดเยอะเลยใช่ไหมฮะคือมันสามารถ approach เข้าไปตรง gastrocolic ligament ได้ไหมครับเปิดเข้าไปตรง lesser ตรง lesser sac อะครับผมคือตอนนั้นที่เข้าไปนะคะมันติดเยอะมากเลยค่ะคือพยายาม approach ทุก approach ที่สามารถที่จะทำได้อะค่ะก็คือเข้าไม่ได้เลยค่ะคือกลัวนะคะสมมติว่าจะเข้าไป identify pancreas ที่ดีกว่านี้อาจจะ injury ต่อมันแทนโอเคครับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็เห็นด้วยนะครับว่าอาจจะต้อง leave ไว้แล้วก็อาจจะไป imaging เพิ่มเติมนะครับอาจจะเป็น CT สแกนแต่ก็มองว่าถ้าเกิดสมมุติ CT แล้วมันเป็น pancreatic injury high grade เนี่ยอาจจะต้องถามพวกเราต่อว่าจะต้องทำอะไรต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าถ้าตามหลักมันก็ต้องเข้ามาอีกรอบหนึ่งถ้าเป็น high grade โดยเฉพาะถ้าเป็นตรง body หรือ tail อะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะต้องคิดต่อนิดหนึ่งว่าจะต้องเข้ามาอีกรอบอีกหรือเปล่าว่าก็จะเป็นรอบที่3แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าโชคดีเป็นแค่เป็น low grade pancreatic injury เราอาจจะไม่ต้องเข้าอีกรอบหนึ่งครับแต่ถ้าเกิดจะเข้าอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็ยากอีกละเพราะว่า second look เนี่ยมันก็ยากด้วยนะครับอาจจะต้องคิดเผื่อไว้หน่อยนึงครับผมขอบคุณครับอาจารย์ธวัชชัยครับคือเนื่องจากก็ไม่ใช่เคสผมนะครับผมก็บอกลำบากแต่ผมเข้าใจว่าตรงบริเวณที่ติดเนี่ยส่วนหนึ่งก็คืออาจจะได้รับทราบมาว่ามันมีปัญหาเรื่องตรง SMP ซึ่งมันแพรมันบลีดอยู่เขาก็อาจจะไม่กล้าเข้าไปรื้อครับเพราะว่าอาจจะกังวลเรื่องว่าไปทำให้มันสีและจะคอนโทรลลำบากส่วนหนึ่งด้วยนะครับผมมองว่าก็เท่าที่ฟังดูก็น่าจะคิดคล้ายๆกันก็คือยังไงแพนเคียสก็คือเราก็พยายามเดนก่อนตอนนี้เรายังไม่สามารถ identify ดักเด็ดอะไรได้แล้วก็เราก็อาจจะมา investigation ตามหลังครับก็เห็นด้วยนะครับครับเดี๋ยวผมสอบถามนิดนึงนะครับเมื่อกี้ลืมไปว่าเคสนี้ผูก SMV ใช่ไหมครับอาจารย์เขาไม่ได้ผูกครับเขาทรายครับที่ใดเขียนนะฮะแล้วก็ทรายจะผูกแต่ไม่ได้ผูกใช่ไหมครับครับผมอาจารย์คิดว่ายังไงเรื่องผูก SMV ครับผูกได้ไหมครับโอเคครับผมไม่ตอนแรกคิดว่าเขาผูกมาจะถามว่าบาวมันบวมไหมจะได้ครับแต่ถ้ามัน damage control มัน active beat ก็ต้องผูกครับผมก็สามารถผมเห็นด้วยครับอาจารย์ครับครับผมจริงๆถ้าให้ knowledge ต่อResident เนี่ยครับก็คือตัว SMV ที่ผูกได้นะครับแต่ว่ามันจะบาวบวมครับมันก็จะเหมือนพวก SMV คอมโบซีนะครับต่อเลยครับค่ะที่ management ของที่โรงพยาบาลเชียงรายนะคะเขาก็ไป off abdominal packing แล้วก็ generalized examination นะคะแล้วก็ทำ abdominal toilet แล้วก็ทำเป็น temporary abdominal closure ใส่ drain ไว้ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย post op มาก็work up เรื่อง pancreatic injury ด้วย CT whole abdomen ค่ะแล้วก็ส่ง drain for amylase แล้วก็ serum amylase ค่ะ drain amylase เนี่ยก็ได้ดังภาพนะคะ34กับ31ค่ะส่วน serum amylase เนี่ย follow up เนี่ยตอนแรกเนี่ยได้30
ครับวันต่อไปขึ้นมาเป็น523ค่ะอันนี้เป็น CT นะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้ที่เดนสี่โรงพยาบาลเชียงรายนะคะ อ่าน TP ค่ะเดนซีจากโรงพยาบาลเชียงรายนะคะก็คือเห็นตัว liver เนี่ยเห็นมีliver injury อะค่ะเป็น translation ตรง left lobe ค่ะประมาณยาวประมาณสักน่าจะประมาณ6-7 เซนนะคะแล้วก็ตัว right lobe ตรง 4-6ก็มี injury ร่วมด้วยอะค่ะไม่แน่ใจว่าตัวของ left portal vein นะคะกับ left hepatic vein น่าจะมี injury ด้วยค่ะแล้วก็ pancreas เนี่ยตรง head เนี่ยเห็นเป็น transect อะค่ะบริเวณ head of pancreas ค่ะแล้วก็มีperi pancreatic fluid บริเวณรอบๆด้วยค่ะคนนี้ก็คือเป็น pancreatic injury อะค่ะน่าจะประมาณเกรด 4 หรือเกรด 5แล้วก็ liver injury เหมือนกับที่เห็นในลิซ่าออกไม่เห็น active contractile vacillation แล้วถ้าคุณหมอทอลุงเห็นอย่างนี้แล้วคุณหมอทอลุงคิดว่าคุณหมอทอลุงจะทำอะไรดีครับ คือถ้าเป็นsevere injury อะค่ะก็คือมันก็ยัง controversy อยู่อะค่ะระหว่างวางเดรนแล้วก็สติคือรอให้ดีก่อนแล้วค่อยมาเปิดซ้ำหรือว่าจะทำเป็นแบบ pancreatic pancreatoduodenectomy ไปเลยนะคะหรือว่าจะทำเป็น distal pancreatic แต่ว่าคนนี้มันค่อนข้างเหลือถ้าจะ distal pancreatic มันเหมือนจะเหลือเนื้อ pancreas น้อยอะค่ะอาจจะเหลือสักประมาณ 10-15% เนี่ยค่ะ ก็คือตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าเรา temporary closure ไว้ยังไงเราต้องลงแน่แต่ปัญหาคือเข้าไปรอบเนี้ยหมอทอลุงคิดว่าจะเข้าไปทำ procedure อะไรดีก็อาจจะต้องคุยกับคนไข้ต้องครับ1ระหว่างเข้าไป drain แพนเคียสเฉยๆหรือเข้าไปดูหน้าตาอีกทีนะครับ2แทนเข้าไปทำวิปเปิลเลยซึ่งอาจจะต้องมีการเตรียมการสักหน่อย3ก็คือเข้าไปทำ distal pancreatic ใช่ไหมครับ คือก็อาจจะขอ explore ดูก่อนนะคะถ้าเกิดว่าเข้าไปแล้วข้างในมันมีเหมือน complex injury เช่นมี CVD injury ร่วมด้วยหรือมี duodenum injury ร่วมด้วยค่ะก็จะทำเพราะว่าตอนนี้คนไข้ก็ stable แล้วแต่ถ้าเกิดว่าไม่มี complex injury ขนาดนั้นก็อาจจะทำเป็น distal pancreatic ค่ะ งั้นขอความเห็นนะคะ จากโรงพยาบาลชลบุรีละกันนะคะค่ะในส่วนของ liver เนี่ยก็ดูแล้วไม่ได้มี extravasation ก็นะคะส่วนที่เห็นลักษณะของpancreas ตรงบริเวณhead of pancreas อะค่ะเหมือนมันดูมี transection แล้วก็มี peripancreatic เป็น fluid collection รอบๆอะค่ะก็ถ้าเป็นในส่วนของตรงนี้คิดว่าจะมีถ้าคนไข้ stable แล้วเนี่ยคือมันก็ยังมีเบสอย่างที่เพื่อนเขาพูดไปอะค่ะว่าsecond look เนี่ยจะเตรียมพร้อมสำหรับทำ triple หรือว่าจะวางเดรนแล้วก็พิจารณาทำเป็น P7 pancreaticodetunotomy ก่อนไปอะค่ะแต่ว่าในเรื่องของ triple เนี่ยไม่พิจารณาทำในเคสไททอมาเนี่ยค่ะโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นค่ะ ขอความคิดเห็นด้วยนะคะครับวันนี้ก็คิดว่าดูแล้วจาก CT เนี่ยตัวแพนครีติกดักเนี่ยยังดูน่าจะดีนะครับแล้วก็ลิเวอร์ก็ดูไม่มีปัญหาสำหรับตอนนี้นะครับคิดว่าตอนเนี้ยก็เรื่องแพนครีติกอินเจอรี่เนี่ยคิดว่าคงแค่วางเดนครับเพราะว่าขนาดรอบ2เนี่ยยังมีเป็นเอชั่นจำนวนมากคิดว่ารอบเนี้ยถ้าจะไปทำ definite surgery เนี่ยน่าจะไม่ค่อยปลอดภัยครับก็พิจารณาเป็นวางเดนแล้วก็อีกอย่างที่จะทำก็คือเรื่อง nutrition คนไข้ก็แทนว่าจะใส่เป็น feeding tracheostomy ครับแล้วก็คนนี้ก็อาจจะใส่ NGT ด้วยครับแล้วก็คงพิจารณาปิดท้องครับส่วนเรื่อง complication ที่คนไข้เหมือนเริ่มมีไม่แน่ใจว่าเป็น pseudosis หรือเปล่าครับคิดว่าตอนเนี้ยถ้าเกิดว่ายังไม่มี complication เนี่ยก็คิดว่าคงobserve หรือว่า leave ไว้ก่อนครับถ้าเกิดว่ามี complication ค่อยมาทีเรื่อง complication ครับ
ค่ะโรงพยาบาลขอนแก่นศรีนครินทร์นะคะ ค่ะจากศรีนครินทร์นะคะ ก็จาก CT เนี่ยเป็น pancreatic head injury นะคะ ก็แพนเข้าไปเนี่ยคงคิดว่าการทำวิปเปิลเนี่ยมันอาจจะเพิ่มเรื่องdamage มากขึ้นนะคะ คิดว่าคงวางเดนแล้วก็ถอยแล้วก็อาจจะ follow up เรื่องของ imaging ดูอีกทีนึงค่ะว่ามีเรื่องของcomplication เรื่อง pseudocyst หรือเปล่าค่ะค่อยวางแผนการรักษาอีกทีนึงหรือถ้าออกไปแล้วมีปัญหาเรื่องเซปซิสเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ pancreatic necrosis เนี่ยค่อยวางแผนเรื่อง drainage อีกทีนึงอะค่ะคงยังไม่ทำวิปเปิลนะคะ ครับก็ถ้าที่ฟังมาก็เหมือนกับว่าท่านมองว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องของ pancreatic head injury และคิดว่าน่าจะเข้าไปวางเดนก่อนแทนที่จะวางแผนเข้าไปทำวิปเปิลนะครับผมคงยังไม่คอมเมนต์แล้วกันครับอาจารย์ธวัชชัยครับอาจารย์มีประเด็นที่จะดิสคัสเพิ่มหรือถามคำถามน้องๆเพิ่มไหมครับครับคือเคสนี้ก็เห็นด้วยกับน้องๆนะครับที่ดิสคัชชันเนาะเพราะว่าจาก second look คือ1เราเข้าไปยากนะครับแล้วก็อันที่2ก็คือว่าตรง pancreatic head เนี่ยนะครับจริงๆหลักการของ damage control คือเรา stop bleeding กับcontrol contamination พอนะครับส่วน pancreatic head เนี่ยจริงเราสามารถที่จะแค่วางเดรนได้นะครับแล้วก็post op เนี่ยถ้ายังสงสัยเรื่อง pancreatic duct injury เนี่ยอาจจะมาทำ imaging เพิ่มอาจจะเป็น ERCP เลยแต่ว่า MRCP ได้ครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยถ้ามันจะเกิด complication ไม่ว่าจะเป็นpancreatic fistula หรือว่า pseudocyst อะไรพวกนี้เนี่ยเรามาแก้ทีหลังได้ครับเรามา correct ทีหลังได้ซึ่งอาจจะง่ายกว่าครับคิดว่าครั้งที่3เนี่ยผมก็อาจจะแค่วางเดรนเฉยๆครับแล้วก็อาจจะเพิ่มเรื่อง feeding jet นะครับเรื่อง nutrition ให้กับคนไข้ด้วยครับอาจารย์ครับขอบคุณครับอาจารย์เอกกิจผมสไตล์ส่วนตัวผมก็คล้ายๆกับอาจารย์ธวัชชัยอาจารย์ธวัชชัยครับสไตล์ส่วนตัวผมก็คล้ายอาจารย์ธวัชชัยฮะก็เฮดไม่ยุ่งมุ่งแต่เทลนะฮะคือถ้าเป็นpancreatic injury ก็หลักสูตรก็คือเรียนอย่างเดียวแล้วผมคิดว่ามาแก้ complication ทีหลังอย่างพวก pseudocyst อย่างพวกfistula เนี่ยผมคิดว่าน่าจะแก้ง่ายกว่าเข้าไปทำวิปเปิลตั้งแต่แรกในกรณีที่มันไม่ได้แบบ massive ของinjury บริเวณทั้ง pancreas ทั้ง duodenal นะครับผมก็คงไม่ทำเหมือนกันนะฮะแล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ยที่คือกังวลเราไลฟ์นิ่งแทนไปแล้วเนี่ยคิดว่าก็คงไม่อยากจะไปทำไลฟ์ที่เป็นนิ่งโปรซีเดอร์เพิ่มนะครับตรงจุดนี้อาจารย์ท่านอื่นมีประเด็นที่อยากจะดิสคัสไหมครับอาจารย์เอกกิจครับเชิญครับก็ผมสั้นๆครับเนื่องจากสำหรับน้องๆนะครับเราออกไปต้องไปทำงานใหม่ๆนะครับโดยอาจจะไม่มีเพื่อนๆพี่ๆครูอาจารย์ช่วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเซฟไลฟ์เอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็เราไม่ไปเพิ่มปัญหาใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยช็อตนี้เนี่ยพอเรา resuscitate stabilize ไข้ได้เนี่ยเราก็แค่ adequate drainage เพราะฉะนั้นเนี่ยช้อยแรกอยากให้น้องๆคิดไว้ว่าทำยังไงที่ไม่ทำให้คนไข้ครับกับตัวเรานะอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ลงนะครับก็คือ adequate drainage กับเรื่องของจัดการเรื่องเกี่ยวกับenteral feeding ให้เรียบร้อยแต่ว่า choice ในใจเนี่ยอาจจะต้องมีแผนสำรองไว้นะครับว่าในถ้าเกิดเจอ injury หรือว่ามันเจอ finding ที่ unplanned มาก่อนเนี่ยนะครับควรจะต้องมีแผนสำรองเอาไว้ด้วยแล้วก็เรื่องนี้สำคัญมากที่สุดคือเรื่องการให้ข้อมูลกับผู้ป่วยและญาตินะครับว่าการที่เราจะเข้าไปในครั้งนี้เนี่ยแผนการคืออะไรนะครับพี่มีข้อสังเกตอันหนึ่งคือพอน้องๆบอกว่าเข้าไปดูก่อนแล้วดูว่าจะทำอะไรนะครับส่วนนี้เนี่ยเราบอกตัวเองในใจกับในทีมเนี่ยเขาจะเข้าใจนะแต่ว่าถ้าบอกกับญาตินะครับควรจะต้องให้เคลียร์ว่าเข้าไปเจอ finding แบบที่1เราจะทำแบบนี้แบบที่2จะทำแบบนี้ด้วยเหตุผลอะไรนะครับเนื่องจากพี่เองอยู่ในภาคเอกชนเนาะก็จะเจอสถานการณ์ที่มีความคาดหวังจากผู้ป่วยและญาติสูงเชื่อว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมในการ practice เช่นเดียวกันนะครับอาจจะไม่ใช่ clinical เยอะเนาะแต่ว่าหลักคือของเราถ้าตอบสอบก็คือเอาเซฟไว้ก่อนนะครับขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณอาจารย์เอกกิจมากครับน้องๆผมจดกันใหญ่เลยครับค่ะก็ไป infra operative findings นะคะเป็นอย่างภาพค่ะก็เป็น total pancreatic head disruption นะคะไม่มี duodenal หรือว่า bowel duct injury อะไรค่ะแล้วก็มี liver segment 2 bleeding ครั้งนี้เข้าไปเนี่ย loss adhesion ได้แล้วค่ะเห็นเป็น pancreas มี transaction นะคะค่ะถ้าสมมติว่าในกรณีนี้เราสามารถฝ่า adhesion เข้าไป identify จุดที่มัน injury ได้แบบนี้แล้วขอสอบถามโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะคะจะทำอย่างไรต่อไปค่ะคิดว่า
วางเดรนก็น่าจะปลอดภัยกว่าทำตัว Ripple นะครับว่าผม วางเดรนเหมือนเดิมนะคะ ก็วางเดรนเพราะว่าอย่างแรกก็คือดูดินัมก็ดูดีไม่มีปัญหาครับแล้วก็ปัญหามีที่ head pancake อย่างเดียวครับที่ก็วางเป็น cross section drain ค่ะ ก็คือจะตัดสินใจเป็นวางเดรนแล้วก็ปิดท้องนะคะโรงพยาบาลขอนแก่นศรีนครินทร์นะคะ จะทำยังไงดีคะ เพนเคติกดักเมนเพนเคติกดักไหมคะ มีค่ะ อาจจะลองทายฟีดดิ้งทิวเอ็กซ์เทอร์นอลไลท์ออกมาด้วยอะค่ะนอกจากวางเดนนะคะ หมายถึงจะ cannulate ดักใช่ไหมครับพอดีได้ยินไม่ชัดครับ ใช่ค่ะอาจารย์ อ๋อครับผม อ๋อ โรงพยาบาลชลบุรีนะคะ จะทำยังไงต่อไปคะ ค่ะที่ดิสคัสไว้ตอนแรกค่ะเรื่องทำเป็นแพนเทนิโคเจจูนอสโตมีเนี่ยค่ะในกรณีนี้เป็นการกิ้งเทคนิคค่ะก็ไม่ได้พิจารณาวางเป็นแบบค่ะ ครับแพนเคียติโคเจ็ตเลยนะครับ ก็คือจะเอาตรงเจจูน่ามาครอบตรงบริเวณที่เป็น area of injury เลยใช่ไหมครับ ค่ะตอนนี้ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ ก็เป็น choice operation นี้ได้ไหมคะ อ๋อได้ครับสำหรับผมก็ได้หมดแล้วครับ แต่ถ้าถามผมโดยส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าถ้าarea ของแพนเคียสที่เห็นเนี่ยคือผมก็มองไม่ค่อยถนัดผมคิดว่ามันค่อนข้างกว้างแล้วก็อาจจะฟาจายนะครับเกินเนื้อมันนะฮะเพราะฉะนั้นการเอาบาวลูเมนของบาวไปครอบโดยตรงผมเองว่ามันจะรั่วครับคือโดยส่วนตัวนะครับอย่างที่ผมบอกว่าผมแนวทางของผมก็ดีครับคือเดนแล้วออกครับแก้คอมพลิเคชันคิดว่าง่ายกว่าโดยส่วนตัวของผมนะครับจะประมาณนี้แต่ว่าถ้าโหเห็นว่าชัดๆในกรณีที่มันออกไปทางบอดี้กับเทลเยอะเนี่ยทำดิสตอปแพนเค้กเล็กง่ายๆไม่ยุ่งยากก็คงจะทำแบบนั้นไปเลยครับต้องรอสอบถามอาจารย์ท่านอื่นครับอาจารย์ธวัชชัยมีคอมเมนต์ไหมครับครับผมถ้าถามผมนะครับตอนนี้เนาะก็คือถ้าcontrol bleeding ได้นะครับตรง head pancreas เนี่ยนะครับใจผมนะครับคือถ้าโดยน้ำดีและบายดักดี CBD ปกติเนี่ยผมวางเทรนอย่างเดียวครับคือตรง head เนี่ยผมอาจจะกลัว2อย่างคือเรื่องของ bleeding กับเรื่องของ bile duct injury เนาะทีนี้ถ้าเราคิดว่า control bleeding ได้และ bile duct injury เนี่ยเรามาแก้ไขที่หลังได้อาจจะ MRCP RCP stent หรืออาจจะแค่ leave ไว้รอให้มันเกิดซิโดซิสแล้วมาแก้ที่หลังก็ยังได้ครับผมก็คงไม่ทำอะไรเยอะฮะแค่วางเทรนอย่างเดียวแต่ปัญหาคือต้อง adequate drainage แค่นั้นเองฮะ adequate drainage เป็น cross section drain ครับครับขอบคุณครับตรงประเด็นนี้อาจารย์มีการท่านใดจะดิสคัสเพิ่มไหมครับผมโพธิพงษ์จากโรงพยาบาลขอนแก่นนะครับผมจะมีคอมเมนต์นิดเดียวคือเนื่องจากว่าเราเปลี่ยนจากที่มันเป็นซีลลิเกตของเมเจอร์แพนเคติกดักซึ่งมันมักจะปิดด้วยไอ้ซูโดแคปซูลบางๆโพลิโตเนียมแรซึ่งมัน cover แพนเคสอยู่หรือว่าตัวฮิมาโตมาเองเนี่ยเราไปลื้อมันปุ๊บไอ้ตัวที่มันคอนเทนซีลลิเกตเนี่ยมันจะไม่คอนเทนเลยนั้นมันจะปล่อยให้เจ้าแพนเคติกจุ้ยซึ่งมาจากเมนแพนเคติกดักเนี่ยมันฟรีลิเกตเข้ามาในโพลิโตเนียลคาวิตี้นั้นโอกาสซึ่งมันจะคอนเทนอยู่กับที่เฉยๆให้เราเนี่ยยากแล้วเพราะนั้นก็ต้องนึกต่อแล้วยังไงก็ต้องเดนถ้าเป็นผมนะเคสนี้ยังไงก็ต้องเดนเพียงแต่จะทำ internal หรือ external นี่ถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นฟรีลิเกตแล้วเป็น major pancreatic duct เราเดนมันออกมา external เป็น pancreatic fistula เนี่ยมันมักจะไม่ปิดจากประสบการณ์ดังนั้นถ้าทำได้ที่ชูไม่ได้แย่มากบาวไม่ได้บวมผมอาจจะเลือกคล้ายๆกับน้องที่ชลบุรีเลือกก็คือทำ internal drainage ทีนี้ internal drainage เราก็มาเลือกต่อว่าจะเดนตรงไหนซึ่งมันใกล้ง่ายงั้นอันที่สามารถจะเดนได้ดีเนี่ยตัวหนึ่งซึ่งเราใช้ได้ดีก็คือเอาเจจูนัมไปครอบก็ครอบผมอาจจะเลือกทำ distal pancreatojejunotomy ขึ้นอยู่กับขนาดของแพนเคียสด้าน distal side ว่ามันกว้างมากน้อยขนาดไหนถ้ามันไม่กว้างมากคุมมันไปทั้งอันทำแบบบุมการ์ดที่เราทำในRipple operation นั้นก็ได้หรือถ้าไม่เราก็เอาไซส์ไปครอบก็เป็นอีกอันหนึ่งเสร็จแล้วก็ปิด proximal stump ของแพนเคียสด้วยเสมองั้นถ้าเคสนี้ขึ้นอยู่กับทิชชูเนื่องจากว่าผมคิดว่ามันเปลี่ยนจากซีลลิเกตของ major pancreatic duct ไปเป็น non seal ligate แล้วผมก็จะเลือกเป็นเจจูนัมขึ้นไปครอบขอบคุณครับอาจารย์ครับก็คือตอนนี้ก็คือ
น่าสนใจทันทีนะครับเพราะว่าเรามี2สไตล์แล้วครับสไตล์ที่1ก็คือวางเดรนก็คือปล่อยเป็น external drainage ซึ่งอาจารย์แล้วก็อาจารย์ทางฝั่งชลบุรีก็มองเห็นว่ามีแนวโน้มที่อาจจะมันปิดยากนะครับสำหรับฟิสซูล่าหรือ complication ที่อาจจะเกิดขึ้นภายหลังเนี่ยคิดว่าการทำ internal bypass ไปเลยโดยการเอาตัวเจจูนัมไปครอบพิสตอลแล้วก็ปิดตัวซีลพ็อกซิมอลไปเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบอีกทางหนึ่งครับอาจารย์มีอาจารย์ท่านอื่นอยากจะดิสคัสตรงนี้ไหมครับอาจารย์พานุไหมครับอาจารย์พานุรู้สึกจะอยู่ในครับอาจารย์ก็ส่วนตัวผมเห็นด้วยกับอาจารย์ธวัชชัยนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มี bleeding ไม่มีอะไรแล้วครับอาจารย์ก็วางเดรนแล้วก็เลิกครับเนื่องจากว่าถ้าคนไข้นิวทริชั่นดีเนี่ยพวกฟิสซูล่านี้มันอาจจะผมคิดว่าน่าจะพอปิดเองได้ครับแต่ว่าที่สำคัญคือในส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเป็นผมแล้วมันตรงนี้ไม่มีอะไรผมอาจจะไม่ลื้อเข้าไปตั้งแต่แรกครับอาจารย์ครับขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับอาจารย์เอกกิจครับอาจารย์ช่วยฟันธงให้หน่อยครับอาจารย์ขออนุญาตไม่ฟันธงครับอาจารย์แต่ว่ามีข้อคิดดังนี้ครับอาจารย์หนึ่งก็คือเราจะต้องรู้ว่าการที่เราจะทำอะไรต่อไปครับอาจารย์เราจะเจออะไรบ้างครับอย่างเช่นถ้าเราเลือกที่จะทำ external drainage แล้วมีความเสี่ยงที่จะมีpancreatic juice นะครับอยู่ในช่องท้องปริมาณมากแล้วถ้าเกิดว่าเขากลายเป็น active form แล้วย่อยเนี่ยเราจะรู้เลยว่าsinusitis เกิดขึ้นจริงอย่างรุนแรงแล้วก็อาจจะเกิดปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง bleeding หรือว่าตัว enteric fistula นะครับซึ่งเราก็เชื่อว่าทุกท่านมีประสบการณ์นะครับจะเจอได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทางนี้ถ้าเราเลือกทางนี้นะครับเลือกเวนี้ก็คือ aware ไว้ว่าถ้ามันจะเกิดนะครับเราต้องรีบคือพร้อมที่จะเข้าไปแก้ไขแล้วก็ผู้ป่วยและญาติต้องเข้าใจนะครับว่าทำไมเราเลือกทางนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นส่วนเรื่องของการทำ internal drainage ตัวผมเองเนี่ยฟังดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าน่าทำครับอาจารย์แต่ว่าตรงนี้เองเนี่ยก็จะติดไว้นิดหนึ่งว่าถ้าเกิดดูตัวบาวนะครับที่เราจะต้อง mobilize มาเพื่อปิดในส่วนของ defect เนี่ยนะครับก็ต้องดูตัวที่ชูว่าดีพอหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าดูแล้วตัวบาวเนี่ยบวมมากบล็อกกี้เลยซีโรไซติสมีมากเนี่ยซึ่งดูแล้วจะไม่ใช่ condition จะ healing เนี่ยตรงนี้ก็อาจจะต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะครับแต่ถ้าทำได้เนี่ยผมคิดว่าทางนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่เป็นทางเลือกที่ดีแล้วก็เช่นกันครับเนื่องจากวิธีนี้ถ้าเกิดเราทำแล้วสำเร็จจะดีมากแต่ถ้าไม่สำเร็จเนี่ยก็ทำให้การ reconstruction ในเฟสต่อไปเนี่ยยุ่งยากมากขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นที่จะฝากถึงน้องๆคือทำอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าคุณต้องมี strategy ที่ดีเข้าใจแล้วก็ early detection ปัญหาในสเต็ปต่อไปรวมถึงทำความเข้าใจกับทีมเพื่อนแพทย์นะครับทีมศัลยแพทย์ทีมดมยาห้องผ่าตัดนะครับว่าเข้าแล้วเข้าอีกนะทำอะไรเปลี่ยนไปตามสถานการณ์แล้วก็ที่สำคัญคือผู้ป่วยและญาตินะครับก็ต้องเข้าใจสถานการณ์ให้ทุกคนอยู่ on the same page ไปกับเรานะครับเพื่อลดความเสี่ยงทั้งต่อกับผู้ป่วยและเรานะครับเพราะว่าเวลาไม่เข้าใจคือความเข้าใจไม่ไปด้วยกันเนี่ยบางทีเราจะดิสคัสไปให้ถูกทางเนี่ยก็จะเกิดความลังเลสงสัยและทำให้ management ต่อไปทำได้ยากขึ้นขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับอาจารย์ครับถ้ายังไม่มีอาจารย์ท่านใดดิสคัสเพิ่มก็เดี๋ยวไปต่อก่อนครับมาดูว่าเชียงรายทำอะไรครับที่โรงพยาบาลเชียงรายเนี่ยสรุปว่าเข้าไปทำเป็น distal pancreatectomy with clinic preservation ค่ะproximal PD ที่ pancreatic head เนี่ยซูเจอร์ด้วยโฟลิน30ค่ะ drain เนี่ยใส่ไว้3ที่ค่ะที่ subhepatic cholestatic ค่ะก็ตรง pancreatic head แล้วก็ทำ retention suture ครับเรามีสไตล์มากครับเราทำไม่เหมือนที่ดิสคัสเลยครับเราทำ distal pancreatectomy เลยครับ clinic preservation ครับตรงนี้มีอาจารย์ต้องการจะดิสคัสไหมครับอันนี้เป็นสไลด์สุดท้ายแล้วครับอาจารย์เอกกิจก่อนก็ได้ครับต่อเนื่องเลยก็ได้ครับครับอาจารย์ว่ายังไงดีครับอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ผมก็เรียนว่าก็เป็นวิธีที่สมาร์ทดีนะครับอาจารย์ก็คือถ้าทำสำเร็จมันก็จะในเซสชันนี้ก็จะจบปัญหาเรื่องของ acute injury นะครับความเห็นส่วนตัวผมจะมีข้อจำกัดอยู่2เรื่องครับอาจารย์1ทางด้าน technical ซึ่งผมถือว่าใน condition ของที่ชูนะครับ1ทำได้ยากครับอาจารย์โดยเฉพาะทำเทคนิคที่เป็น splenic preservation นะครับเพราะว่าเราต้องค่อยๆเลาะมากเลยในที่ชูเพลนแล้วก็ตัวที่ชู condition ซึ่งค่อนข้าง fragile brittle มากนะครับอันที่2ข้อที่ผมจะระวังมากส่วนตัวคือยิ่งเราเลาะเยอะรอ surface เยอะขนาดนี้นะครับถ้าเกิดว่าตามมาด้วย pancreatic leakage เนี่ยเรื่องของตัว
ปัญหาจากตัว bleeding ที่จะตามมาก็น่าจะไม่น้อยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอันที่ทำแล้วเราระวังนะครับต่อมาครับอาจารย์ก็คือเรื่องของตัว pancreatic remnant ส่วนที่เหลืออยู่นะครับว่าผู้ป่วยจะพอใช้แค่ไหนนะครับกรณีนี้ผมเชื่อว่าเราสามารถแจ้งผู้ป่วยและญาติล่วงหน้าได้นะครับว่า sequelae ว่าจะเป็นตัวของexocrine endocrine insufficiency เนี่ยนะครับเป็นอันที่เขาจะต้องเผชิญอย่าง lifelong นะครับน่าจะต้องมีการให้ข้อมูลไว้ด้วยในเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันส่งผลกับคนไข้แล้วก็เป็นเรื่องที่เข้าใจไม่ง่ายนะฮะเข้าใจไม่ง่ายเพราะเนี่ยประเด็นที่จะฝากไว้คือพอเรามีแนวทางปุ๊บขอให้มีการdiscuss ทำความเข้าใจกับญาติอย่างชัดเจนแล้วก็ถ้าให้ดีควรจะวาดรูปเขียนคอนเซนต์กันเลยนะครับถ้าให้เข้าใจตรงกันนะครับแล้วก็ถัดจากนี้เนี่ยศัลยแพทย์แล้วก็ทีมอาจารย์ที่ดูแลก็จะปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับก็บอกว่าบอกว่าเป็นวิธีที่กล้าหาญนะครับแล้วก็คิดว่าตัดจบได้ส่วนหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่ามีข้อที่ต้องระวังอยู่พอสมควรครับขอบคุณครับอาจารย์ครับอาจารย์ท่านอื่นมีคอมเมนต์ตรงโอเปอเรชั่นของทางเชียงรายไหมครับอาจารย์ธวัชชัยครับผมสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงครับอาจารย์หลังจากทำ distal pancreatic แล้วเนี่ยตัว pancreatic tissue ที่เหลือเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับอาจารย์น่าจะถึง 15-20% ไหมครับประมาณ 15%ค่ะอาจารย์ก็อาจจะก้ำกึ่งนะครับอาจารย์นะแต่ว่าตัวเนื้อแพนเครียสเขาเป็นเนื้อแพนเครียสที่ปกติใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรครับผมคิดว่าอาจจะก็ลุ้นครับอาจารย์นะถ้าจริงถ้าโดยทั่วไปถ้าเราตัดได้เราก็ตัดครับอาจารย์แล้วก็เหลือ 15-20% นี่ผมว่าโอเคครับอาจารย์ก็เห็นด้วยกับอาจารย์เอกิจว่าอาจจะมีซิไคเล่เรื่อง exocrine endocrine function เนี่ยต้องคุยกับญาติครับก็ว่าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับอาจารย์ก็จบอย่างที่บอกครับอาจารย์จบในเซสชันนี้เลยแล้วก็อาจจะไม่ต้องกังวลเรื่อง major complication อะไรที่ดิสคัสไปก่อนหน้านี้ครับครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับอาจารย์ท่านอื่นมีคอมเมนต์เพิ่มเติมหรือข้อสักถามเพิ่มเติมไหมครับระหว่างรอคำถามก็ผมก็เล่าให้ฟังไปพลางๆก่อนนะครับทีนี้ก็หลังผ่าตัดไปคนไข้ก็ฟื้นตัวดีขึ้นเป็นลำดับนะครับตอนนี้ก็คือออฟคิวหมดทุกอย่างกินข้าวแล้วนะครับแล้วก็เรนยังมี minor leakage ของแพนครีติกจากเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรก็คงซีดแบบรอปิดไปเองนะครับถ้าแบบโปรเกรสคร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับอาจารย์ครับผมขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมเพื่อเป็นไอเดียนะครับตัวเซอร์เจียนและทีมอาจารย์ครับตอนที่เข้าไปนะครับอาจารย์มีแผน A แผน B หรือแผน C ในเคสนี้อย่างไรบ้างครับอาจารย์เพราะผมเชื่อว่าต้องมีผ่านการคิดและวางแผนค่อนข้างรอบคอบแล้วก็นำไปสู่การตัดสินใจในลักษณะนี้อาจารย์เชิญครับสวัสดีครับขออนุญาตครับเอกภพนะครับสตาฟเชียงรายร่วมดูแลกับอย่างสตาฟทุกท่านก็เราอย่างสตาฟก็มาปรึกษากับหมอสันเชียงรายเกือบหมดทุกคนก็มากันทุกสไตล์อย่างที่ดิสคัสไปนะครับแต่แน่นอนนะครับว่าทางของพิเตอร์เนี่ยได้ทำสายสุดอันต่อมาคือเราปรึกษากับทางทีมของGIMED ซึ่งทำ endoscopy เรื่องของว่าทำ endoscopy แพ้ได้ไหมถ้ามีพวกเมนเพงเกติดจากอินจูรี่อะไรแล้วก็ถ้ามันเกิดมีแล้วกลายเป็นฟิสตูล่าก็เราก็โชคดีที่ทีมเราก็ใหญ่แล้วก็คุยกันได้รู้เรื่องนะครับผมถือว่าเป็นโชคของเราเพราะนั้นเลยออกมาเป็นสูตรว่าเข้าไปเราก็เข้าไปดูว่าคนนี้เนี่ยมีตัวของcomplex injury อะไรซึ่งเรายังไม่ได้ตามหาเพิ่มเติมหรือเปล่าโดยเฉพาะตัวของทูบินัมแล้วก็ตรงแถวCBD ซึ่งถ้ามีตรงส่วนพวกนี้ในการตัดสินใจก็จะน่าจะง่ายขึ้นน่าจะเกิดด้วยซิมเปิลว่าตอนแรกเข้าไปก็มีฮิมาโตมาตรงแถวทูบินัมตรงเมาส์ก็ทำโคเกอร์ดูก็เป็นฮิมาโตมาที่มาจากหูดิ้นที่มันเตาะลงมาเฉยๆไม่ได้มีตัวของตรงของซีลูที่อินจูรี่อะไรคนนี้ก็มาแพนว่า2 อย่างว่าจะลีฟไว้ไหมหรือว่าวางเดนแล้วเลิกหรือว่าจะทำดิสคอลแพนเซ็กหรือว่าจะตัดต้อมเสร็จแล้วก็ตรงปลายหาตัวของดวงวายมาครอบไว้ซึ่งก็คงเป็นวิธีทั้งหมดที่เท่าที่คิดแล้วก็เข้าไปวางแผนไว้ไปประเมินในสินค้าออกนะครับผมว่าเราก็มีแผนไว้ดีๆไปก็ค่อยๆเลือกแผนพอเข้าไปดูปั๊บก็แต่เมื่อเราลื้อมันออกมาแล้วเราทำจากคอนซิลที่มันอาจจะคอนซิลเป็นคอลเลกชันอยู่แล้วเราลื้อมันออกมาเป็นซีรีส์แล้วเนี่ยเราก็ต้องลุยต่อนะครับลุยต่อก็อยู่ในนั้นก็มีพีดักอินจูรี่จริง
ก็เลยตัดสินใจที่จะทำเป็นตัวของdigital pancreatic เพื่อตัดปัญหาเรื่องleakageไปแล้วก็ประเมินว่าตัวของแพนเคียสเนี่ยน่าจะพอลุ้นได้เพราะเป็น normal แพนเคียสไม่เหลือสักประมาณสัก 15% อาจจะดูว่าอาจจะมี long term complication เรื่องแพนเคียสเป็นไฟพอไหมเรื่องของเอ็กโซไคพอไหมอาจจะพอลุ้นดีกว่าแล้วก็จัดการ complication รอบนี้ให้จบเพราะคนนี้ต้องยอมรับว่าผ่าตัดมาหลายครั้งถ้ามี complication แล้วต้องผ่าตัดเพิ่มเติมอีกนี่รู้สึกจะค่อนข้างหนักใจแต่ทางทีมแล้วก็ทางผู้ป่วยเลยเลือกตัดสินใจทำวิธีนี้ครับผมขอบคุณครับครับอาจารย์ท่านอื่นมีคำถามเพิ่มเติมหรือมีประเด็นที่อยากจะดิสคัสไหมครับถ้าไม่มีนะครับผมขออนุญาตสรุปสาระเบื้องต้นที่ได้จากวันนี้ก่อนนะครับอันดับที่หนึ่งก็คือเมื่อคนไข้มีภาวะที่ unstable vital sign เนี่ยสิ่งที่เราคิดไว้อย่างที่ท่านอาจารย์หลายๆท่านว่าก็คือเรามีความจำเป็นที่จะต้องทำ damage control หรือเปล่าซึ่งเราก็จะพิจารณาดูจาก vital sign นะครับคุณกายทำหรือไม่ลักษณะในห้องผ่าตัดมีลักษณะที่เป็น coagulopathy หรือเปล่ามีภาวะ metabolic acidosis ที่ดูรุนแรงหรือไม่นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็คงรีบทำ damage control นะครับแล้วก็หลังจากการทำ damage control แล้วเราก็จะต้องเข้าไป resuscitation เพื่อ stabilize คนไข้ใน ICU ก่อนที่จะเอาคนไข้ไปผ่าตัดซ้ำก็อาจจะใน24 ถึง 72 ชั่วโมงนะครับนี่ก็อาจจะได้ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นก็ได้ถ้าคนไข้ stabilize พอนะครับหลังจากที่เราเข้าไปผ่าตัดแล้วกรณีที่คนไข้เป็น pancreas injury ซึ่งถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะประเมิน degree ของ injury ก่อนเพื่อที่จะวางแผนการรักษาซึ่งแนวทางผมขออนุญาตสรุปจากที่ประชุมวันนี้ก่อนว่าโดยส่วนใหญ่พยายามจะ conservative ถ้าเป็นไปได้โดยเฉพาะถ้า injury นั้นอยู่บริเวณเคสโดยอาจจะพิจารณามาแก้ sequelae ทีหลังนี้ก่อนนะครับแต่ในกรณีที่สามารถที่จะทำผ่าตัดหรือจบใน operation เดียวได้ก็พิจารณาโดยเฉพาะเช่นการทำ distal pancreatectomy นะครับส่วนวิปเปิลเนี่ยให้เป็นกรณีท้ายๆสุดเลยถ้าเป็นไปได้จะไม่ทำนะครับก็น่าจะเท่านี้นะครับในช่วงของการสรุปสาระของการประชุมครั้งนี้อาจารย์ท่านอื่นมีประเด็นจะเสริมไหมครับโพธิพงศ์นะครับผมอยากจะบอกน้องๆนิดนึงว่าจริงๆไอ้เจ้า pancreatic complication จากทอม่าเนี่ยอย่างที่เราทำเองทำวิปเปิลไปเนี่ยก็มี complicate ซึ่งมี leakage อยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่เสียคนไข้นะครับแต่มันไปเสียคนไข้ที่เราทำวิปเปิลแล้วมี major trauma จากสาเหตุอื่นที่เราเสียไปเคสนั้นมันก็เป็น severe head injury รวมด้วยนะเพราะนั้นจริงๆแล้วพวกเราอย่าไปกลัวมากวิปเปิลฟังดูมันน่ากลัวทำนานแต่ว่าถ้าใน good experience เนี่ยผมว่าถ้ามันจำเป็นก็ทำไปเถอะแล้วในทอม่าเนี่ยมันดีอยู่อย่างถ้ามันต้องทำวิปเปิลเนี่ยมันตัดมาให้เราหมดแหละมีหน้าที่ยกแล้วก็ไปรีคอนเท่านั้นเองไม่ต้องกลัวทำเถอะโดยเฉพาะถ้ามันมีตัวเลขซึ่งน่าสนใจที่ทำในอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าสถาบันซึ่งทำวิปเปิลตั้งแต่16เคสต่อรายต่อปีเนี่ยเป็นสถาบันซึ่งเขาให้เป็น level 1 Whipple Operation Institute เลยนะเพราะนั้นไม่ต้องห่วงทำเถอะแล้วก็ไอ้เคสที่แม้แต่กระทั่ง Dennett Procedure ซึ่งทำ internal เนี่ยส่วนใหญ่พวก complication มันก็เป็น PF fistula ซึ่งมันเป็น minor complication ดังนั้นขึ้นอยู่กับเทคนิคในการต่อโดยส่วนตัวเองเนี่ยไอ้พวก internal procedure ที่ต่อกับแพนเคียสเนี่ยผมจะเลือกวิธีที่เป็น invaginate ทั้งหมดก็คือเอามันมุดเข้าไปเลยนะมุดมันเข้าไปเลยเอาให้ลึกที่สุดเท่าที่ลึกได้ถ้ากลัวก็ใส่เป็นสเตนต์intraluminal pancreatic duct stent ออกมาทางไอ้บาวลูปที่เอาไว้ต่อก็ไม่เคยมีปัญหาส่วนใหญ่ก็เป็น pancreatic fistula minor ทั้งนั้นเพราะนั้นถ้ามันจำเป็นไม่ต้องกลัวถ้าจำเป็นต้องทำก็ทำหรือถ้าไม่ชัวร์ส่งให้ศัตรูเราที่อยู่โรงพยาบาลใกล้ๆให้เขาไปทำนะครับก็น่าจะเพิ่มเท่านี้แหละครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับศัตรูของเชียงรายไม่มีเลยครับส่งไปขอนแก่นไหวไหมครับอาจารย์ คงไม่ส่งครับอาจารย์ครับก็ยังดีใจอยู่บ้างที่อาจารย์พูดตัวเลขมาแล้วก็เชียงรายเราอย่างน้อยก็ผ่านเป็นเลเวล1เนี่ยก็ยังโอเคอยู่ครับขอบคุณครับอาจารย์ท่านอื่นครับมีประเด็นเพิ่มเติมไหมครับอาจารย์เอกกิจมีไหมครับเชิญครับอาจารย์ครับขออนุญาตกล่าวถึง2ประเด็นครับอาจารย์กรณีที่มีคนไข้ของเรานะครับที่ดูแล้วก็ยังไม่ stable ดีนักแล้วก็ต้อง refer ไป definitive care ที่ระยะทาง
กับระยะเวลาค่อนข้างไกลนะครับก็จะมีไอเราเนี่ยทำประจำครับแต่ว่าฝรั่งเนี่ยก็จะมี study ที่เขาเรียกว่าเป็น remote damage control resuscitation หมายความว่าปกติ damage control resuscitation เราใช้จาก ER เนาะนะครับขึ้นไป OR ของเราแป๊บๆนะครับนะเป็น balance resuscitation แต่กรณีที่ต้อง refer คนไข้ไกลๆ BP ขึ้นลงนะครับเขาก็จะพูดถึงว่าจริงๆยังไม่มี end point หรือว่ายังไม่มี goal ที่ชัดเจนแล้วก็แนวทางยังไม่สรุปด้วยเพราะว่าถ้าปล่อยให้เป็น prolong hypotension นานๆเนี่ยนะครับ end organ damage ก็จะมีปัญหามากโดยเฉพาะ brain นะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ยังอยากให้น้องๆนะครับนำ practice ตั้งแต่ที่อาจารย์พูดถึงไว้นะครับอาจารย์สุประโชคกล่าวไว้ชัดเจนว่า 1. ถ้าต้องไปนะครับมีสารน้ำมีเลือดด้วยยิ่งดีนะครับถ้าไม่มีเลือดต้องประสานให้ระหว่างทางหาได้เพราะว่ามันจะทำให้เป็นตัวซื้อเวลาที่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นเทอมที่เรายังต้องหาคำตอบก็คือ remote damage control resuscitation อันนี้ผมเรียนว่าจำเป็นสำหรับโรงพยาบาลซึ่งอยู่ไกลแล้วก็ต้องเริ่มทำ operation ที่เป็น life saving บางอย่างไปก่อนแล้วก็เรายังไม่มี facility พอนะครับอันที่สองครับก็คือมีการพูดถึงการใช้ Levofed ในการ resuscitate คนไข้ trauma นะครับไกด์ไลน์อันใหม่ 2019 ของทางยุโรปนะครับเรื่องของ bleeding control แล้วก็ major trauma เนี่ยมีพาร์ทหนึ่งเป็น recommendation ที่พูดถึงเราเริ่มให้ Levofed ได้ในคนไข้ช็อกนะครับเริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะครับแต่เขาจะมีข้อเน้นย้ำสำคัญว่าเรื่องของ bleeding control แล้วก็เรื่องของการให้ massive transfusion protocol นะครับที่ต้องเริ่มพร้อมกันเลยจะต้องมานั่นหมายความว่าถ้าจะเริ่มเนี่ยนะครับถ้าจะเริ่มเนี่ยไม่ผิดแต่เราจะไม่ based on ตัว vasopressor อย่างเดียวนะครับอย่างในเคสนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า maintain hemodynamic ไปถึงนะครับจากโรงพยาบาลต้นทางถึงปลายทางได้ด้วยการให้สารน้ำกับให้ตัว Levofed ในขนาดสูงมากนะครับซึ่งไปถึงเนี่ย BP ก็ไม่ drop ด้วยเพียงแต่ว่าเราจะเจอเลยว่าsevere acidosis จริงๆนะครับนั่นคือ micro circulation perfusion ไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องๆอ่านเจอ2อันนี้นะครับเราบอกว่ายังไม่ได้ข้อยุติแต่ว่ามีการพูดถึงในเปเปอร์ใหม่ๆมากขึ้นนะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็เรียนเสริมอาจารย์โพธิพงศ์ครับเรื่องของการทำ Whipple operation นะครับอาจารย์ก็มักจะหลอกน้องๆไปว่าในเคสที่ unstable นะครับแล้วก็จะชวนน้องๆทำ Whipple operation นะครับถ้าในเซตติ้งที่คอนโทรลแบบการเข้าครั้งที่2ครั้งที่3ในรายเนี้ยสามารถพอดิสคัทไหวนะครับขอบคุณอาจารย์เอกกิจครับอาจารย์ท่านอื่นมีคำถามไหมครับดร. Suzuki you have any questions you have any question I want to question one question do you use pancreatic duct stent or ARCP no we doesn't do it we didn't do it it's on distal pancreatectomy okay before the third time operation right yeah we planning if we discuss with endoscopist but he think that it's a difficult technique and can do it okay thank you ขอบคุณครับ thank you for your question ครับอาจารย์ท่านอื่นถ้าไม่มีคำถามแล้วก็ขออนุญาตเชิญอาจารย์ชัยยุทธครับอาจารย์ครับก็เป็นเคสที่ดีนะครับเคสก็สนุกมากแต่ว่ามันต้องแยกเป็น2ส่วนเหมือนกันคือ1สำหรับ resident ซึ่งกำลังเทรนอยู่แล้วกำลังจะต้องสอบ และอีกอันหนึ่งก็เป็นความเห็นของ expert ของอาจารย์ที่มีประสบการณ์ใช่ไหมไม่เหมือนกันสำหรับ resident เนี่ยรวมทั้ง fellow ด้วยเนี่ยสิ่งที่เราต้องการเทรนหมอเนี่ยเราต้องการ safe surgeon เราไม่ต้องการ risky surgeon ทำอะไรที่มันเท่ๆอะไรยากๆอะไรไม่ต้องการอะทำมันที่มันง่ายที่มันเร็วและปลอดภัยจะไปทำ aortic cross clamp โดยไม่ได้พูดถึงการทำ Pringle maneuver เลยอันนี้ไม่ควรใช่ไหมฮะทำมันง่ายอันเร็วอันที่คุ้นเคยก่อนสินะหรือเราพูดถึงการทำ Whipple operation โดยที่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องการทำอะไรที่มันง่ายมันเร็วกว่านั้นเลยอันนี้อันตรายนะฮะแล้วก็จริงๆอย่างที่มีอาจารย์พูดว่า Whipple operation ก็ไม่ใช่ถึงว่าทำไม่ได้
แต่เราทำในรายที่มันเละเทะจริงๆรายที่มันจะหลุดไม่หลุดแหล่แล้วเราเด็ดมันออกเท่านั้นเองเนาะในขณะเดียวกันเนี่ยเคสนี้ผมอาจจะต่างนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมันต่างกันได้มันมีอัลเทอร์เนทีฟเยอะถ้าหากจำเป็นจะต้องทำ distal pancreatectomy ในเคสโทรมาผมไม่เอาสปรีนไว้ผมไม่รู้จะไปเสียเวลากับมันทำไมตัดมันออกไปด้วยกันเลยนะฮะส่วนเรื่อง infection อะไรผมไม่ค่อยเชื่อหรอกก็ทำยังไงให้อย่างที่บอกให้มันเร็วให้มันง่ายแล้วก็ปลอดภัยสำหรับคนไข้นะครับอีกอันหนึ่งก็คือก่อนที่จะเข้าเนี่ยผมคิดเมื่อกี้ใครพูดอาจารย์เอกกิจมั่งพูดพวกเราอย่าใช้นิสัยที่บอกว่าเปิดเข้าไปก่อนแล้วค่อยดูวะอันนี้เป็นนิสัยที่ไม่ค่อยดีนะเราต้องมี planning ก่อนเราต้องมี planning ก่อนเสมอโดยเฉพาะขณะเนี้ยมันมี imaging ที่ดีไงเราก็ planning ได้ว่าจะทำอะไรวะ1 2 3อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ดูดีหน่อยไงไม่ใช่เราจะไปมั่วเอาข้างในอย่างเงี้ยน่ะมันไม่ค่อยเหมือนเซอร์เจียนนะแล้วเวลาสอบเนี่ยอาจารย์เขาจะดูอย่างนี้ดูวิธีคิดของพวกเราอย่างเงี้ยถ้ารู้เสี่ยงตลอดหรือเดาเอามั่วตลอดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยปลอดภัยนะครับยังไงก็ตามก็เคสก็เป็นเคสที่ดีแล้วก็ผมว่าบรรยากาศก็ดีตอนต้นอาจจะมีปัญหาเรื่องไมค์เนาะเรื่องไมค์แต่ว่าตอนหลังก็ดีขึ้นก็ฟังเข้าใจแล้วก็ผมคิดว่าทุกคนมีส่วนร่วมนะครับก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์อีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณอาจารย์เอกกิจที่ช่วยแล้วก็สุดท้ายงานของเรายังไม่จบเท่านี้นะฮะทำแอคทิวิตี้เนี่ยในเดือนหน้าเดี๋ยวคณะทำงานก็จะปรึกษากันอีกทีหนึ่งเพราะว่าพวกเราก็ทราบกันดีว่าแต่ละคนก็ยุ่งกันต้องหาเวลาที่ว่างตรงกันแล้วก็มาทำโอเคคงจบการประชุมแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณมากครับ